แม้กระทั่งทหารเกณฑ์เรื่องของกลาโหมปัจจุบันเนี่ยยังปรับมาสู่เรื่องการศึกษาเลยทหารเกณฑ์ปัจจุบันเนี่ยมีสิทธิประโยชน์จูงใจแล้วเข้าไปปุ๊บศึกษาต่อได้เห็นไหมเรียนใน10เรียนใน10มีสิทธิสอบกลายเป็นข้าราชการไปเลยทีนี้แล้วล่าสุดกลาโหมเนี่ยเขาไปแก้ปัญหาเรื่องนี้แล้วฮะกรณีที่มีข่าวออกมาว่ามีการหักเงินเดือนทหารเกณฑ์แล้วก็หักแม้กระทั่งค่าดูดซ่วมนะซึ่งยืนยันว่าอันนั้นมันเป็นร่างและไม่เคยเก็บนะแต่เพื่อให้ชัดเจนก็มีการคลอดแนวทางนะจะหักเงินอะไรได้บ้างนะห้ามหักค่าดูดซ่วมค่า Wi-Fi นะค่าอะไรที่ห้ามหักนะมีรายละเอียดออกมาแล้วครับวันนี้กระทรวงกลาโหมกำหนดแนวทางปฏิบัติการหักเบี้ยเลี้ยงและเงินเดือนของทหารกองประจำการนะเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยกลุ่มค่าใช้จ่ายต่างๆแบ่งเป็น4กลุ่มใช่ค่ะกลุ่มแรกก็คือค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต้องหักนะคะมีอะไรบ้าง1คือการหักค่าประกอบเลี้ยงประมาณ 2,100 บาทต่อเดือนนะคะวันละประมาณ70 บาทคิดเป็นมื้อตกมื้อละ23 บาทนะคะซึ่งอันนี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์กลุ่มที่2ค่าใช้จ่ายที่ดำเนินการจัดหาให้เป็นไปตามภาพรวมหักจากเงินเดือนทหารอย่างเช่นของใช้ส่วนตัวสิ่งของแรกรับเข้ามาปุ๊บได้รับของพวกนี้อันนี้ก็จะหักไปและกลุ่มที่3คือค่าใช้จ่ายที่หักจากเงินเดือนรายการที่พลทหารสามารถเลือกได้ว่าจะให้หักหรือไม่ให้หักคือเลือกได้ตามความสมัครใจค่าซักรีดค่าบริการต่างๆการตัดเย็บแก้เครื่องแบบการใช้บริการในร้านค้าสวัสดิการเป็นต้นค่ะอันนี้คือตามความสมัครใจใช่ค่ะใครไปกินของเยอะก็จ่ายเพิ่มเยอะอย่างเงี้ยหรือใครอยากสบายซักรีดคุณก็ต้องจ่ายเองใช่ค่ะใช่ไหมส่วนประเด็นที่มีปัญหาคือการจัดหาชุดฝึกชุดวอร์มเพิ่มเติมนอกเหนือจากได้รับแจกจ่าย3 ชุดนี้รับแจกจ่ายเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะเนื่องจากหลายหน่วยมองว่าชุดที่แจกมันไม่พอดีตัวก็เลยให้ไปตัดเพิ่มให้พอดีตัวหักเงินจากทหารกองประจำการเพื่อความสง่างามอันนี้กลาโหมให้แนวทางไปว่ายุคนี้ต้องคิดใหม่ทำใหม่ไม่จำเป็นต้องไปดูถึงเรื่องความสง่างามอะไรความนั้นที่สิ้นเปลืองแต่ต้องทำให้เงินเดือนเหลือให้มากที่สุดก็เลยให้หลักการไปว่าชุดแจก3 ชุดใช้ฝึก2อีก1 ชุดเก็บไว้ใส่กลับบ้านยกเว้นสมัครใจไปตัดกันเองนะเพราะบางคนเป็นแค่6 เดือนนะไปให้เขาตัดชุดเพิ่มกลับไปบ้านก็ไม่ได้ใช้นะมีใครบ้างใส่ชุดทหารเพราะปลดประจำการไปแล้วนะเพราะฉะนั้นนี่คือแนวทางที่ออกมาแล้วก็กลุ่มที่4อันที่ไม่ควรหักเด็ดขาดเลยทีนี้ค่ะนั่นก็คือค่าเครื่องช่วยฝึกค่าเครื่องสนามเช่นกระติกน้ำค่าสาธารณูปโภคค่าดูดซ่วมนี่ไงไม่ให้หักเลยแล้วก็มีอีกค่า Wi-Fi อุปกรณ์ตรวจยาเสพติดชุดตรวจโควิดหน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์ทำความสะอาดส่วนค่าประกันชีวิตนะคะอันนี้จะเก็บในบางเหล่าทัพแต่กระทรวงกลาโหมเขาก็ให้แนวทางไปนะคะว่าให้นำรายได้จากสวัสดิการเชิงธุรกิจมาดูแลในส่วนนี้ให้กับกำลังพลค่ะเพราะฉะนั้นที่ห้ามเก็บเด็ดขาดนะค่าดูดซ่วมห้ามเลยดูดซ่วม Wi-Fi นะไม่ได้อันนี้เป็นแนวทางที่ชัดเจนแล้วนะเพราะฉะนั้นทหารเกณฑ์ก็น่าจะมีเงินเหลือเยอะขึ้นนะประกอบกับเดิมเนี่ยได้เงินเดือน11,000แต่มติครม.ล่าสุดเมื่อวันก่อนนะให้จ่ายค่ายังชีพเพิ่มนะชั่วคราวแก่ข้าราชการลูกจ้างประจำนะแล้วก็ทหารกองประจำการก็คือทหารเกณฑ์โดยหลักเกณฑ์ก็คือถ้าใครมีเงินเดือนต่ำกว่า 11,000 บาทจะเติมให้จนได้เงินรายได้ถึงรวมเป็น 11,000 บาทต่อไปนี้ก็จะไม่มีใครรายได้ต่ำกว่า 11,000 บาทสำหรับข้าราชการผู้มีรายได้น้อยแต่ใครมีรายได้นะอยู่ที่ยังไม่ถึง 14,600 บาทยังไม่ถึง 14,600 บาทมีโอกาสได้เติมนะแต่เติมแล้วเนี่ยรวมกับของเดิมจะได้ไม่เกิน 14,600 บาทนี่คือหลักการเพราะฉะนั้นข้าราชการลูกจ้างและทหารเกณฑ์ก็จะได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาได้ย้อนหลังด้วยนี่คือมาตรการช่วยเรื่องค่าครองชีพชั่วคราวนี่ไงที่ผมบอกว่ารัฐบาลก็รู้ว่าสังคมมีปัญหาค่าครองชีพคนที่มีเงินเดือนท่านช่วยแล้วชาวบ้านทั่วไปทำไมท่านไม่เร่งช่วยกำลังซื้อหดหายเลยตรงนี้สำคัญครับล่าสุดฐานเศรษฐกิจทำแบนเนอร์ข่าวนี้ปิดโรงงานปิ
ปี 67 มกราถึงพฤษภา561 โรงงาน ย้อนหลังไปปี 64 65 66นะจำนวนการปิดโรงงานเนี่ยปี 64 ทั้งปี600 กว่าปี 65 ทั้งปี600 กว่าอันนี้ปี 67 ผ่านมาครึ่งปีเองอะเกือบ600แล้วอะเพราะฉะนั้นดูว่าปีนี้อาการหนักแน่นอนครับอันนี้แบนเนอร์ของฐานเศรษฐกิจวันนี้แต่ในขณะเดียวกันถามว่าแล้วโลกใบนี้ไม่ต้องการโรงงานแล้วเหรอไม่ใช่นะแต่เขาต้องการผลผลิตหรือผลิตภัณฑ์ในกลุ่มอุตสาหกรรมแบบไหนเท่านั้นนะใช่เพราะไอ้ที่เขารวยโบนัสเพียบก็มีอย่างเช่นล่าสุดที่ฮือฮาทั่วโลกนะก็คือ NVIDIA กลายมาเป็นบริษัทที่มีมูลค่าหุ้นสูงที่สุดในโลกนะชนะ Microsoft ชนะ Apple นะเป็นบริษัทที่มีมูลค่าหุ้นสูงที่สุดในโลกไปแล้ววันนี้ฮะชนะ Microsoft ชนะ Apple นะนี่คือ NVIDIA แล้วถามว่าเขาผลิตอะไรเขาเป็นบริษัทที่ทำชิปในการประมวลผลของ AI แล้วเอาไปใช้ได้ในสารพัดอุตสาหกรรมนะเพราะฉะนั้นนี่คือเทรนด์ความมั่งคั่งของโลกมันอยู่ตรงนี้ไงแล้วถ้าเราย้อนกลับไปที่รัฐบาลกำหนดอุตสาหกรรมเป้าหมาย8อุตสาหกรรมเป้าหมายอันนั้นนะคือมาถูกทางแล้วกำหนดมาตั้งแต่ยุคสมัยลุงตู่แต่มาต่อยอดในยุคนี้ซึ่งเป็นแนวทางที่ถูกต้องแต่ไม่ใช่พูดอย่างเดียวต้องทำด้วยอย่างเช่นการอีกไนท์ล่าสุดกระทรวงอวจำได้ไหมนะที่อีกไนท์ไทยแลนด์เนี่ยแล้วก็ที่ฉายภาพว่าที่ทำอยู่คืออะไรคือการสร้างกำลังคนรองรับกลุ่มอุตสาหกรรมแห่งอนาคตนะเซมิคอนดักเตอร์ 80,000 คนภายใน5 ปี EV 150,000 คนภายใน5 ปี AI 50,000 คนภายใน5 ปีไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยควรทำเนี่ยแล้วมันตอบโจทย์หมดเห็นไหมแต่มันต้องปฏิวัติการศึกษานะแล้วอวกระทรวงการศึกษาต้องมามีบทบาทในด้านเศรษฐกิจนะแล้ววันนั้นเนี่ยที่รองนายกอนุทินก็ขึ้นไปพูดเตรียมทัพกำลังคนสร้างอุตสาหกรรมในอนาคตนี่คือภารกิจของกระทรวงศึกษากระทรวงอวแล้วต้องไปทำงานร่วมกับกระทรวงอื่นๆกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงแรงงานนี่คือความสำคัญเลยฮะเพราะฉะนั้นเรื่องวิสัยทัศน์เนี่ยเดินมาถูกทางแล้วแต่ปัญหาใหญ่คือการจัดสรรงบนะตอบโจทย์แบบนี้จริงหรือเปล่าอัพสกิลรีสกิลจัดสรรงบเท่าไหร่รวมไปถึงการจัดการศึกษาตั้งแต่ต้นทางตั้งแต่เด็กอย่างพรรคก้าวไกลเขาพูดถึงนะแต่ว่าที่พรรคภูมิใจไทยที่ไปเยอะเพราะว่าดูแลกระทรวงศึกษาอยู่ดูแลกระทรวงอวอยู่แล้วเห็นว่างบประมาณในการจัดสรรเนี่ยมันมีปัญหายังไงหรือไม่นะเพราะฉะนั้นนี่คือภาพรวมการอภิปรายในประเด็นเรื่องกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงอวซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องถือได้ว่าเป็นกระทรวงเศรษฐกิจนะเพราะว่าต้องสร้างคนให้รองรับกับงานในอนาคตนายกเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยไปเชิญชวนอุตสาหกรรมใหม่ๆมานะเขาจะมาเพราะเหตุปัจจัยอะไรบ้าง1โครงสร้างพื้นฐานเราพร้อมไหม2นะโครงสร้างพื้นฐานด้านกฎหมายเราเอื้อให้เขาไหมอย่าง EC เนี่ยกฎหมายเฉพาะยังไม่มีเลยแล้วก็3คนของเราพร้อมหรือเปล่าทักษะแรงงานมีสกิลที่เขาต้องการไหมเพราะฉะนั้นมันต้องเอาจริงเอาจังกันแล้วมันต้องปฏิวัติอย่างที่เขาพูดนะแต่ปฏิวัติการศึกษานะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะภาครัฐนะสิ่งที่เราเห็นเนี่ยการศึกษาภาคเอกชนมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ